มีเลื่อยพี่น้องเอ้ยมีดขั้นเอานี่ล่ะเดี๋ยวเขาจะไปแต่งเอาเนาะมันบอกหน่อยแน่มันสิตันไม่ไพ่ไม่สิตันจ้ะก้อนหยาดเองกล้ามแขนลมเย็นมานี่มันขึ้นฝนตกวันนี้ก็จะตกเอาเบิ้งน้องใหม่ก็บ่ออกผู้ใดมากินปีกไก่นะจ๊ะเด้อปีกไก่โควิดกินเล่นก็แซ่บกินก็ตำกินกับเขาก็ได้นี่พี่น้องกระตักเอาคอตรงนี้เลือกคอตรงนี้ไว้ไม่จับตรงจับจ้ะแล้วค่อยไปแต่งออกเอาค่อยไปแต่งให้มันซ้ำกันเนาะถ้าตัดไปก่อนจ้ามือดีกะมันมีอย่างไรจ้ามาตัดไม้ไผ่เบิ้งซื้อมือหนาสิเฮ็ดขั้นตอนการมักไก่เสียบไก่ให้ไปเบิ้งเด้อสูตรมันมีคนอยากไปขายจ้าสำเร็จกับสวัสดีเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะล่มตัดไม้ไผ่กลับมาแล้วล่มหลายไปนะล่มคักอยู่คุณไงกุ๊บคุณเบียดกันไปแล้วพี่น้องเอ้ยล่มมากแลนกับประท่านนะเบิ้งต้นไม้วะนะต้นพักที่เล็กโอนเอ็นนู่นเข้าบ้านไปพี่น้องถ่ายให้เบิ้งพายุเขาบ้านก็ได้จ้า